หลังจากเราเฮ็ดอาหารแล้วเราก็เอาถ้วยเอาบ่วงแล้วก็มาตักให้จุน้องนักเรียนอนุบาลกินเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเว้านำกันว่านี่แซ่บเนาะแซ่บเนาะว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อหน้ามาเฮ็ดอีกให้กินเด้อว่าซั่น